โอเคเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับไม่งั้นเดี๋ยวงงเเวลาเราวัดถ้าเราต้องการที่จะวัดการสูญเสียในสายนำสัญญาณนะครับวิธีการวัดเนี่ยเราจะต้องวัด2ครั้งโดยมีอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดก็คือดัมมี่โหลดนะครับอันแรกก็คือเราต้องเอาเครื่องส่งมานะครับต่อเข้ากับวัตต์มิเตอร์ครับวัตต์มิเตอร์นะครับอาจจะเป็น VSWR มิเตอร์ก็ได้แล้วก็ต่อกับโหลด50โอห์มนี่คือดัมมี่โหลดนะครับในการวัดครั้งที่1เพื่อที่จะดูว่ากำลังส่งของเครื่องส่งของเรานี่มีเท่าไหร่นะเสร็จแล้วพอเราวัดครั้งที่2เนี่ยก็คือเราเอาเครื่องส่งตัวเดียวกันนะครับต่อเข้ากับสายนำสัญญาณนะที่เราต้องการจะวัดแล้วก็ต่อเข้ากับวัตต์มิเตอร์นะอาจจะใช้ VSWR มิเตอร์ก็ได้แล้วก็ต่อกับดัมมี่โหลด50โอห์มนี่คือการวัดครั้งที่2เราก็จะรู้ว่าตรงเนี้ยอ่านได้เท่าไหร่นะครับเช่น10วัตต์นะตรงนี้เหลือกำลังเท่าไหร่หลังจากผ่านสายนำสัญญาณมาแล้วเนี่ยเช่นเหลือ7วัตต์โอเคเราก็รู้ว่ามัน loss ไป 30% ถูกไหมครับทีนี้เนี่ยถ้าเรามีตัวสายอากาศปนอยู่ในระบบเนี่ยสายอากาศเองมันไม่ใช่50โอห์มนะมันก็จะเกิดปัญหาสิ่งที่มันเป็นเวลาเราวัดแล้วมีสายอากาศอยู่เนี่ยก็คือเวลาที่เรามีเครื่องส่ง1ตัวนะแล้วเราก็มี VSWR มิเตอร์อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ VSWR นะครับแล้วก็มีสายนำสัญญาณถูกไหมแล้วก็มีสายอากาศถูกไหมครับจุดตรงนี้นะครับ VSWR ตรงนี้ผมให้เป็น VSWR ตัว A แล้วกันนะอันนี้เป็น VSWR อันที่2ก็อันเป็น B แล้วกันเป็น B นะครับ VSWR A เนี่ยจะเร็วกว่า B เสมอก็คือมีค่ามากกว่าเสมอเช่นตรงนี้เป็น 1.5 นะครับต่อ1เวลาเราต่อสายนำสัญญาณมายาวมากๆเนี่ยด้านนี้มันอาจจะวัดได้เป็น 1.2 ต่อ 1ก็ได้นะครับมันจะต่ำลงมันจะดูดีขึ้นเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่ากำลังส่งที่ออกจากเครื่องส่งมาตรงนี้นะครับพอมันไปถึงตรงด้านนี้ก็เหลือน้อยลงถูกไหมจุดเวลามันรีเฟล็กซ์ตรงนี้จากจุดสายอากาศเนี่ยมันก็รีเฟล็กซ์ระดับหนึ่งแต่พอมันวิ่งมาถึงอีกฝั่งหนึ่งก็เหลือนิดเดียวถูกไหมครับเหลือนิดเดียวเพราะฉะนั้นสัดส่วนเนี่ยระหว่างกำลังส่ง2ตัวเนี่ยมันยิ่งต่างกันมากนะครับสัดส่วนที่ power ที่ไปข้างหน้ากับข้างหลังต่างกันมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งทำให้VSWR ดีขึ้นเท่านั้นนะครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละทีนี้ถ้าเราเอาของที่เกิดขึ้นตรงนี้มาพลอตบนสมิธชาร์ตนะครับหวังว่ายังคงจำสมิธชาร์ตกันได้นะสมิธชาร์ตก็จะหน้าตาแบบนี้เป็นกลมๆอย่างนี้ถูกไหมครับนะสมมติว่าเดี๋ยววาดให้ครบก่อนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับทีนี้เนี่ยสมมุติว่า ที่โหลดเนี่ยนะครับเดี๋ยวใส่วงกลมนี่นะสวิตช์ชาร์ตหน้าตาแบบนี้นะครับสมมุติว่าที่โหลดเนี่ยที่โหลดก็คือที่สายอากาศนะที่สายอากาศเนี่ยnormalize เนี่ยก็คือ Z ของแอนเทนนาเนี่ยหารด้วย Z0 นะครับของสายนำสัญญาณคืออันตรงนี้ก็คือ50โอห์มนะ Z0 คือ50โอห์มแล้วมันได้อยู่ประมาณนี้สมมุตินะครับทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ารัศมีของมันเนี่ยตรงนี้คือ reflection coefficient นะครับเป็นเวกเตอร์รัศมีของมันจากจุดศูนย์กลางไปถึงตรงนี้นะครับมันจะบอกค่าของ VSWR นะมันจะมีสเกลข้างล่างของตัวของสมิธชาร์ตอีกทีหนึ่งนะครับที่บอกว่าตรงนี้ VSWR เท่าไหร่นะครับถ้าดูในสมิธชาร์ตจะเห็นอยู่คราวนี้เนี่ยกรณีเนี้ยนะครับนี่คือที่ตัวสายนำที่ตัวสายอากาศถูกไหมทีนี้ถ้าตรงเนี้ยถ้าเราต่อสายนำสัญญาณยาวขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ